แต่วิวอ่ะเคยไปอ่านเจอมาว่าทอมอ่ะสมัยยุค 80 อ่ะเขาที่จริงเขาใช้คำว่ากระเทียมที่จริงเขาใช้คำว่ากระเทียมเหมือนกระเทยกระเทียมกระเทยกระเทียมคือมันไม่ต้องมีแบบที่ถูกต้องมันเพราะมันไม่มีความถูกต้องในตรงนี้เพราะว่าทุกอย่างลื่นไหลได้แต่หนูว่ามันถูกต้องมองเป้าเขาด้วยมองเป้าย้ายที่ได้ไหมสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ล่าสุดของ Betty Story Another Human Story คือรายการที่จะให้แขกรับเชิญของเรามาถกประเด็นแลกเปลี่ยนทัศนคติในหัวข้อต่างๆกันซึ่งวันนี้ประเด็นแรกที่จะมาคุยกันนั่นก็คือทานและทอมต่างกันยังไงให้แขกรับเชิญของเราแนะนำตัวเลยค่ะแต่ละคนชื่อแอร์นะคะเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมอยู่ค่ะชื่อวิวนะคะเป็นหมออยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะสวัสดีครับทิกภูมิลินนะครับทำเกี่ยวกับ Branding Management แล้วก็อสังหาครับผมสวัสดีค่ะวิวที่ไม่ใช่หมอค่ะสวัสดีค่ะวิวนะคะเป็นอินโฟว้ายเขินอ่ะพูดได้ปะเน็ตไออ่ะด้วยท็อปปิกของเราในวันนี้เราก็จะมีตัวแทนของฝั่งทอมและฝั่งทรานส์ที่จะนั่งคุยกันหัวข้อแรกที่จะคุยในวันนี้ก็คือในความคิดของเราทั้งสองคนคิดว่าคำว่าทอมกับทรานส์ต่างกันยังไงเริ่มที่จากฝั่งทอมกันค่ะแอบว่าต่างกันที่ฮอร์โมนครับก็คือว่าทานเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าทอมก็เป็นไปได้แล้ววิวล่ะคิดว่าไงลักษณะกายภาพภายนอกที่ทานจะมีความเป็นผู้ชายเยอะกว่าฝั่งทอมน่าจะแทบจะไม่มีนอกจากสำหรับคนนั้นเกิดมาแบบมีขนเยอะหน่อยหรือว่ารูปร่างที่ดูเหมือนผู้ชายมากกว่าอะไรแบบเนี้ยแตกต่างกันเยอะเลยนะเยอะเลยแบบแยกได้อะยกเว้นเนี่ยน่าจะแยกไม่ได้ว่าละครับในมุมมองของพี่เนี่ยคิดว่าทอมเนี่ยก็คือยังมีไลฟ์สไตล์เนี่ยแบบผู้ชายแต่ว่าเขาอาจจะคือไม่อยากแปลงเพศให้หรือว่ามีอัตลักษณ์ทางร่างกายเนี่ยให้เหมือนผู้ชายแต่ทรานส์เนี่ยอยากมีรูปร่างลักษณะเหมือนผู้ชายอันนั้นอาจรวมถึงเปลี่ยนแปลงอวัยวะเพศให้เป็นผู้ชายบางคนก็ทำไม่ถึงบางคนก็แล้วแต่ความพอใจนะครับคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยใช้ทอมแต่ว่าต่างประเทศไม่ค่อยมีใครใช้คำว่าทอมแล้วก็จริงๆคำว่าทรานส์เนี่ยคือภาพรวมใหญ่ทั้งหมดที่เราจะหมายถึงว่าเพศกำเนิดของเรากับเพศสภาพของเราคือ gender identity ของเรามันไม่ตรงกันเท่านั้นเองสมมติว่าเพศกำเนิดคือผู้หญิงใช่ไหมคะแต่ว่าแอร์รู้สึกว่าความรู้สึกของแอร์คือผู้ชายคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็เรียกตัวเองว่าทรานส์ได้แล้วโดยที่ไม่ต้องเทคฮอร์โมนก็ได้ไม่ต้องไปนั่งฝั่งนู้นเลยไปทานไม่ต้องเทคฮอร์โมนก็ได้ไม่ต้องผ่าตัดอะไรเลยก็ได้คือจริงๆคำนิยามของคำว่าทรานส์มันคือแค่นี้เลยในทางการแพทย์นะคะส่วนคำว่าทอมเนี่ยไม่แน่ใจว่าที่มามันคืออะไรแต่วิวอ่ะเคยไปอ่านเจอมาว่าทอมอ่ะสมัยยุค 80 อ่ะเขาที่จริงเขาใช้คำว่ากระเทียมที่จริงเขาใช้คำว่ากระเทียมเหมือนกระเทยกระเทียมกระเทยให้มันพ้องเสียงกันแต่เหมือนว่ามันคงแบบไม่เข้าปากอะนะมันแบบว่าอีกระเทียมมันเลยแบบไม่เลิศก็เลยแบบว่ากระเทียมอ่ะหรือว่าดูเป็นกีบดูเป็นกีบเหรอแล้วมันแบบอยู่ดีมันผันจากกระเทียมมาเป็นทอมได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะก็คงแบบว่าได้ยินฝรั่งเรียกว่าทอมบอยน่าจะมาจากคำว่าทอมบอยหรือทอมหมายถึงเด็กผู้หญิงที่แสดงออกซึ่งลักษณะหรือพฤติกรรมบางประการซึ่งถูกมองว่าเป็นบทบาททางเพศของเด็กผู้ชายรวมไปถึงการสวมใส่เสื้อผ้าของผู้ชายและเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมีหลายวัฒนธรรมมองว่าเป็นของผู้ชายเท่านั้นฝรั่งเรียกทอมบอยไหมทอมบอยเรียกทอมบอยแต่ว่าไม่ได้ใช้ในการที่ identify เรื่อง gender ใช่แต่เรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องความชอบสไตล์อะไรที่เหมือนผู้ชายแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบเพศหญิงก็ได้แต่ว่าคนไทยก็เอามาตัดเหลือแค่ว่าทอมใช่แต่จริงๆการที่จะนิยามว่าใครเป็นอะไรขึ้นอยู่กับตัวเราเองอย่างพี่มองเห็นรูปลักษณ์เบสเป็นแบบนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของพี่ที่จะมาตัดสินว่าเบสเป็นทอมแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะว่า gender identity เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองนิยามว่ามีมิติในการที่จะมองตัวเราเองยังไงอย่างนั้นมากกว่าในความเห็นของพี่นะงั้นอย่างนี้เราอยากให้คนอื่นมองเพศอย่างพวกเราเราเรียกว่าอะไรจริงๆก็เรียกทอมก็ได้ของแอร์คำว่าทอมขึ้นไปถ้าเรียกว่าหนูจ๋าสวยแบบโอ้ยลูกสวยมันจะไม่ค่อยโอเคทอมขึ้นไปพอเป็นเชิงอัตลักษณ์เชิงแบบมัสคูลีนนิดนึงกูตัดผมขนาดนี้แล้วบอกสวยเงี้ยไม่ได้ป่ะไอ้นุ่มพอใส่ชุดเนี้ยไปแล้วไอ้นุ่มอะไรเงี้ยอย่างพี่วิวโดนเรียกว่าอะไรส่วนใหญ่ก็คงเรียกว่าทอมมั้งคือหมายถึงว่าแบบป้าข้างบ้านเงี้ยหรอก็คงจัดเราอยู่ในประเภทเขาเรียกเราหนูจ๋าทอมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีบางคนที่แบบว่าสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นปกติบอกเขายังอีกอยาก
แต่ถ้าจะให้แบบว่าเอาจริง ๆที่อยากได้เลยนะก็อยากให้เรียกเป็นตัวเราเลย อย่างเช่นจะเรียกวิวก็เรียกวิวจะเรียกพี่จิ๊กก็เรียกเป็นพี่จิ๊กไม่ต้องมาจำกัดว่าวิวทอมวิวท่านไม่ต้องมีคำขยายความใช่หรือว่าเวลาตั้งชื่อ Facebook เราไม่จำเป็นต้องแบบทอมแอร์มินไม่ต้องอะไรที่ไปแบบนั้นสมมติว่าวิวทำช่องวิวก็ไม่ต้องวิวทรานแมนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ถ้าสมมุติว่ามันจะมีคนประเภทนั้นที่ต้องการให้คนเรียกแบบนั้นก็ให้เขาเป็นคนเปิดหัวเองคือสำหรับพี่อะพี่คิดว่าไม่ควรเอามันมาเป็นหนึ่งในที่จะทำให้เราลดทอนคุณค่าหรือเพิ่มมูลค่าของเราอะมันก็เหมือนกับศาสนาหรือชาติอย่างเงี้ยถ้าสมมติเบสบอกว่านับถือศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาพุทธเนี้ยเราไม่เคยเอานับมันมาเป็นความสำคัญอะไรเลยอะศาสนาพุทธคนนั้นมันเพราะมันคือหนึ่งในสิทธิเสรีภาพของเรามันก็คือความชอบของเราไลฟ์สไตล์ของเรา description ยาวใช่หรือว่าจะต้องแบบ identify อะไรตัวเองคือไม่ต้องมาสนใจเรื่องนี้เลยก็ได้เอาจริงๆทำไมไม่สนใจเรื่องอื่นที่เราทำเนาะใช่คือมันแค่ตัวบุคคลไงนี่คือเบสนี่คือพี่จิ๊กนี่คือวิวอะไรเงี้ยนี่คือแอร์อย่างเงี้ยแล้วคิดว่าภาพจำอะของคำว่าทอมกับคำว่าทรานสำหรับคนอื่นนะที่เขามองเข้ามามันเป็นยังไงภาพจำไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะมาจากศัพท์ที่บัญญัติที่เขาได้มีองค์ความรู้ตรงเนี้ยแต่ละคนแม่งมีไม่เท่ากันใช่ถูกปะคนก็เจอทรานส์มาไม่เหมือนกันถามว่าถ้าเขาจะมองยังไงก็คือเขาจะมองจากประสบการณ์เนี่ยที่เขาได้เจอว่าทรานส์เนี่ยต้องเป็นแบบนี้เขารู้แค่ไหนทอมเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เขาเจอประสบการณ์มาแค่ไหนหรือว่าแต่ละคนเนี่ยผ่านอะไรมาแค่ไหนเนี่ยเราไม่รู้ได้เลยแปลว่าการมองทอมกับทรานส์ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันบางทีอยู่ที่การรับสื่อด้วยนะเจ้าฮะใช่หรือเป็นทอมก็ต้องแบบพับแขนเสื้อขึ้นมาดูการเนี่ยแล้วคนก็จะจำว่าการทำแบบนั้นอ่ะคือแมนเป็นทอมอันนี้วิวโดนบ่อยมากด้วยความที่วิวเป็นอย่างเงี้ยวิวจะโดนคำว่ามึงไม่แมนซึ่งในชีวิตตรงไหนตรงไหนอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ตรงไหนซึ่งความจริงแล้วอ่ะเราจะแต่งตัวยังไงแม่งก็เป็นเรื่องของการแต่งตัวก็ไม่ได้มาบ่งบอกว่าเราจะแมนหรือไม่แมนในการใช้ชีวิตจริงๆแต่มันก็จะมีคนบางจำพวกที่ใช้คำว่าแมนมาตัดสินเราในบริบทณตอนนั้นที่เขาต้องการจะเหยียดเราเรื่องเพศแต่ถ้าเราใช้ตอนที่มันถูกต้องก็ถูกต้องแล้วในความที่เราไม่แมนเพราะเราก็ไม่ได้อยากเป็นผู้ชายขนาดนั้นในทุกๆอย่างเรื่องของแบบการแต่งตัวหรือลักษณะอะไรอย่างเงี้ยมันได้เป็นข้อกำหนดหรือบ่งชี้ว่าทรานส์จะต้องเป็นแบบนี้มีแม่พิมพ์แบบนี้มีแบบเนี้ยอย่างพี่อ่ะพี่ก็คนละอย่างกับวิวถูกป่ะแต่ว่าเป็นอย่างพี่ไม่ไหวหรอกค่ะคือมันไม่ต้องมีแบบที่ถูกต้องมันเพราะมันไม่มีความถูกต้องในตรงนี้เพราะว่าทุกอย่างลื่นไหลได้แต่หนูว่ามันถูกต้องมองเป้าเขาด้วยมองเป้าย้ายที่ได้ไหมตรงนี้ไม่ปลอดภัยแต่หนูว่ามันถูกต้องนะแล้วอย่างแบบว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้เคยโดนไหมไอ้ไม้บรรทัดที่คนอื่นเขาใช้มาวัดเราอะว่าแบบทำไมเราไม่เป็นแบบนั้นล่ะทำไมเราไม่เป็นแบบนี้ล่ะทำไมเธอเป็นทอมแล้วเธอไม่เป็นแบบนี้ล่ะทำไมเป็นทรานส์ไม่เป็นแบบนี้ล่ะหนักมากสำหรับว่ากูคือลำดับหนึ่งของการโดนวัดอะเพราะวิวไม่ใช่ในแบบที่ทุกคนจะคิดว่าทานเขาต้องเป็นอย่างนี้ทานจะต้องเป็นคนนั้นคนนี้ก็คือเป็นอุ้ยอย่าพูดอยู่ ทานจะต้องดูเป็นผู้ชายมากกว่าแบบทอมทั่วไปซึ่งวิวไม่ใช่เลยวิวอาจจะดูมีความไม่เป็นผู้ชายมากกว่าทอมทั่วไปด้วยซ้ำก็เลยจะโดนวัดเยอะเช่นทำไมมือเล็กจังไม่เหมือนทรานเลยหรือฮอร์โมนที่ฉีดเข้าไปอะนั่นไม่ทำให้เป็นแมนขึ้นเลยเหรอหรือฮอร์โมนที่ฉีดเข้าไปไม่ใช่ฮอร์โมนผู้ชายเหรอทำไมถึงไม่มีความเป็นผู้ชายขึ้นเลยซึ่งคิดว่าอันเนี้ยไม่ควรจะมีใครโดนแต่พอดีจิตแข็งนะไม่เป็นไรแล้วมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะดูเป็นคนเข้าถึงง่ายมีถึงขนาดมาขำเขามาถามเราเรื่องขั้นตอนการทำมดลูกแล้ววิวก็บอกว่าใช่ว่าเย็บช่องคลอดไหมด้วยเลยไหมวิวก็บอกว่าไม่วิวเก็บไว้เพราะว่าอยากใช้รูนี้เราก็พูดตรงๆว่าเราพอใจกับรูนี้ซึ่งเป็นรูของเราด้วยนะเขามาขำในการที่เราพอใจกับรูเรามันต้องเป็นคนยังไงวะอันนี้มันค่อนข้างที่จะไม่ใช่เรื่องของแบบบรรทัดอย่างเดียวนี่เขาเรียกว่าลุกกาลเทศะอันนี้กาลเทศะลุกล้ำเส้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วใครจะทำอะไรแม้กระทั่งเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมทางหน้าตาหรืออะไรก็ตามมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลมันรู้ฉันค่ะเขาอยากทำแค่ไหนมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเพราะว่าขาแบบนี้ได้เลยใช่ไหมแล้วพี่จิ๊กอย่างนี้ที่ดูแบบเพอร์เฟกต์มากในความแบบเป็นผู้ชายเคยโดนไหม
ยังไม่เคยโดนพี่ไม่เคย ใคร โด จะ น กล้าบอกว่าแบบจริง เป็นทรานส์ทำไมไม่ ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตอะเราไม่ได้บอกใครเวลาเราไปเจอหรือไปทำงานเนี่ยเราไม่ได้บอกใครว่าเราเป็นทรานส์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เราปล่อยให้เขามองเราแล้วก็คุยกับเราแบบเหมือนปกติหรือถ้าเขามองเราเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายหรือว่าถ้าเขาไปเห็นจากสื่อไหนแล้วเขามีคำถามนั่นก็คือเขารับรู้แล้วแหละว่านี่คือทรานส์แมนถูกไหมแต่ก็จะไม่มีใครมาพูดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นหรืออย่างนี้แล้วฝั่งทอมล่ะอะไรเงี้ยเคยโดนไหมไม่เคยแต่เคยตอนที่เราเด็กกว่านี้ด้วยการเสพสื่อต่างๆเนี่ยบางทีเรากลายเป็นเอาตัวเราไปเป็นไม้บรรทัดไปวัดคนอื่นเช่นสมมติว่าสมมติว่าเราคุยกับเพื่อนที่อยู่ในวงเดียวกันแล้วสมมติถ้ามีเพื่อนบางคนแบบเขาเป็นสมมตินะอย่างเขามันจะมี one way two way นะคะแล้วสมมติว่าเราก็จะมีเหมือนแพทเทิร์นกล่องความคิดที่เราถูกบีบมาแล้วว่าไม่การเป็นทอมคือ one way เท่านั้น one way เท่านั้นอะไรแบบนี้แล้วพอเราแบบเห็นเพื่อนที่เป็น two way เงี้ยก็จะแบบหุ้ยเสียสถาบันนี่เด้ออะไรเงี้ยอันนี้คือไม่แค่เสียสถาบันด้วยอันนี้คือยอมรับแบบแมนๆเลยว่าพูดในแง่ที่ว่าอันนี้เราก็เคยมีมุมที่เราแบบเผลอตัดสินไปก่อนยุคสมัยด้วยเมื่อก่อนมันโดนมันถูกพุชมาว่าแบบไม่เป็นทอมมันต้องบล็อกเดียวกันเว้ยมันต้องทำเท่านั้นนี่ยังไม่กล้าให้คนอื่นมาทูเวเลยเพราะว่ากลัวโดนประณามยอมกูจะเป็นความผิดของหมู่บ้านหรือเปล่าสมัยเด็กก็เลยจะเป็นวันเวตลอดแล้วพอสมัยเด็กตอนนี้เขายอมรับแล้วเขาได้หมดตอนนี้ก็มาเลยพี่วิวอ่ะเคยโดนไหมคือต่อหน้าไม่เคยโดนต่อหน้านะแต่ว่ารับหลังไม่รู้แต่พี่ไม่ค่อยสนใจอ่ะคือถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเป็นพวกแบบสุขนิยมอ่ะหมายถึงว่าเราแฮปปี้ที่เราจะตัดผมแบบนี้แต่งตัวแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนเพราะฉะนั้นคือถ้าไม่ได้มาพูดอะไรให้เรารู้สึกว่ามันลดทอนคุณค่าเราก็ไม่เคยสนใจแต่เนี้ยถือว่าเป็นทอมแบบพิมพ์นิยมอาจจะโดนน้อยนึกออกปะเป็นแต่เบสก็โดนนะหมายถึงว่าแบบสมมติว่าไปงานรวมญาติอย่างเงี้ยหรือว่าไปเจอเพื่อนพ่อแบบเราพูดขะทำไมไม่พูดครับอ่ะเคยเจอไหมเคยใช่ป่ะทำไมไม่พูดครับอ่ะอ้าวเป็นทอมต้องพูดครับดิอะไรแบบเป็นผู้ชายต้องพูดครับดิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผู้ใหญ่ใช่ไหมผู้ใหญ่พูดแซวอะไรอย่างพอเป็นวัยรุ่นก็พูดครับทำไมถ้าเป็นทอมคือเนี่ยแต่ละรุ่นก็จะก็ทำเหมือนกันทำไมต้องคอยกำหนดชีวิตฉันวะว่าฉันจะพูดครับพูดครับแต่แอร์เคยเจอนะแม่แฟนที่บอกว่าแม่ไม่รู้สึกว่าแอร์เป็นผู้หญิงเลยพูดครับเถอะแล้วหลังจากนั้นคือติดเลยตอนหลังก็พยายามแบบให้มันก้มแกรมน่ารักด้วยกันงับครึ่งอยู่ตรงกลางทำไมกูพูดครับแล้วทุกคนบอกว่าพูดแบบเดิมเถอะเนี่ยพี่ว่าเท่าที่ฟังมันไม่มีใครเจอต่อหน้าเว้ยแต่ว่าสิ่งที่เวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยเราจะเจอก็คือการพิมพ์คอมเมนต์ในสื่อออนไลน์ต่างๆถูกไหมเนี่ยแบบพวกนักเลงคีย์บอร์ดที่เขาไม่ได้ face to face แต่เขาจะมีความกล้าในการที่แสดงความคิดเห็นมากขึ้นเคยโดนในนี่เว้ยพี่จิ๊กอะใต้คอมเมนต์เบสเลื่อนไปดู EP แปลงเพศของยันทีด้านใต้คอมเมนต์นั้นเขาเขียนว่าพวกคนมีกรรมเราคิดว่าเฮ้ยโอ้โหใช่เพราะคนมีกรรมแล้วคนพิมพ์ก็มีกรรมถ้ามึงเกิดมีกรรมตั้งแต่เกิดนะเพราะว่าการที่ไม่ว่าใครจะเป็นเพศไหนเนี่ยพอเป็นเพศแบบนี้ปุ๊บอะซึ่งผิดแปลกไปจากที่เขารับรู้ปุ๊บมึงมีกรรมทันทีพี่ว่ามันตรรกะมันผิดเพี้ยนเบี้ยวมันควรจะเปลี่ยนได้แล้วอาจจะเป็น1หรือ 2% ตอนนี้คนที่คิดแบบนั้นอะเพราะว่าสื่อมันก็ทำให้รู้แล้วว่าเพศอย่างเราก็มีความสุขได้แต่ว่าอีคนนั้นน่าจะเป็นส่วนน้อยประเด็นคนที่พิมพ์กดเข้าไปดูเป็นพระนานนี้ที่เบสไปคอมเมนต์ใช่ไหมก็ไปด่าเขาด่าพามาแล้วเบสก็ไปด่ายาวต่อไม่เป็นไรไม่รู้ด่าก่อนจะเข้าไปดูไม่จำไม่ได้แต่รู้ว่าแบบว่ามันมีศีลข้อไหนที่มันยัดไว้ว่าการเป็นปุถุชนธรรมดาห้ามไม่คือเคยไปดูใน TikTok แล้วมันมีคลิปนึงเพราะว่าเราก็พยายามหาข้อมูลที่จะมาสนับสนุนเราในด้านบวกว่าเฮ้ยกูก็มันก็ต้องมีบุญบ้างละนะแล้วก็ไปเจอคลิปเขาบอกว่าคนที่มาเกิดเนี่ยไม่ได้ตรงเพศหรืออะไรเงี้ยเนาะก็มีบุตรไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่ามีบุญนะเพราะว่าพรหมก็ไม่มีเพศอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือกูเป็นพรหมมาเกิดแต่จริงๆไม่ผิดล่ะพี่รู้สึกส่วนตัวไม่ชอบคำว่าผิดเพศเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดอ่ะเพราะว่าเนี่ยถ้าเราถามเบสเนี่ยไม่ได้รู้สึกตัวเองผิดเพศหรืออะไรเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากเกิดมาเป็นผู้ชายอยู่แล้วอย่างตัวเบสอะเบสก็รู้สึกว่าแบบกูก็อยากเกิดมาเป็นแบบเนี้ยก็แฮปปี้ในสิ่งที่จะเป็นแล้วก็สามารถเป็นแบบนี้อาจจะแต่งตัวแมนแต่มีจริตจักร้านคือมันสามารถผสมทุกอย่างได้อะมันไม่ได้มีข้อจำกัดป่ะว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วเสือกอยากจะเป็นผู้ชายอีกแล้วเป็นทอมเนี่ยจะต้องเป็นทอมแบบนี้เท่านั้นอะแต่วิวไม่ได้เห็นด้วยแต่วิวก็ไม่ได้ต่อต้านเว้ยวิวรู้สึกว่าคำว่าผิดเพศอ่ะก็เหมือนคำที่เราพูดทักทายอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ให้ความสำคัญมันจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าต่อให้เราจะผิดเพศจริงๆ
แล้วยังไงต่อพวกมึงเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยวิวก็เลยรู้สึกว่าอ๋อผิดเพศหรอมีคนว่าเยอะตอนเด็กๆอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องเก็บเอามาคิดแบบไม่ได้พยายามด้วยนะก็คือพยายามจะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าเราผิดเพศนู่นนี่นั่นพยายามหาความผิดให้ตัวเองแต่มันก็เขาว่าผิดเพศกูว่ามันแบบน่าจะแบบมีหลายมิติในการพูดมันอยู่ที่คำที่เขาจะเสนอมึงกูโดนอาจารย์ที่อย่างเงี้ยอาจจะพูดว่าผิดเพศจริงๆเว้ยแล้วจริงเขาสมควรจะเกิดมาเป็นผู้ชายแต่กูโดนอาจารย์พูดเว้ยอาจารย์เขาควรปลูกฝังในสิ่งดีๆให้เราตอนเรียนอย่างเงี้ยแต่เขามาบอกกูว่าที่กูคุยกับเพื่อนในห้องแล้วเสียงดังเป็นเพราะกูผิดเพศ What เกี่ยวเลยวะแล้วให้แม่กูพากูไปฉีดยาจะได้หายผิดเพศแล้วแม่กูเลยบอกว่ามึงที่มึงหน้าเหมือนหมูกูยังไม่ให้มึงไปฉีดยาให้มึงหายเลยแม่บูลลี่กลับเลยนึกออกแบบพอเราเห็นสิ่งนั้นแม่เลิศแม่อาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวด้วยพอเราเห็นแม่เราต่อสู้กับสิ่งเนี้ยให้เราวิวเลยไม่มีอะไรต้องกลัวเว้ยเพราะฉะนั้นครอบครัวก็อาจจะเป็นเซฟโซนสำหรับคนประเภทเราได้ดีมากๆนะแต่ละคนเซนซิทีฟกับคำว่าผิดเพศไม่เท่ากันพี่จิ๊บเซนซิทีฟไหมไม่ก็คือพี่คิดว่าก็โลกมันสร้างมาเพศมันมีอยู่ชายกับหญิงแค่นี้ถูกปะนอกนั้นที่เหลือก็ตัวคุณเองก็ your choice คุณจะเลือกไปเป็นอะไรต่อก็ได้เว้ยเมื่อแม่งมีมาอย่างเงี้ยแล้วนอกนั้นกูอยากจะเป็นอะไรกับตัวเองหรือทำอะไรมันมีมานานแล้วแต่เมื่อก่อนมันไม่มี IG เมื่อก่อนไม่มีสื่อโซเชียลเลยไม่มีใครระบุแล้วว่าฝากเอาไว้ว่าฉันคือผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายหญิงไม่มีใครนิยามเลยว่ามันอาจจะมีมานานแล้วแต่ว่าเขาไม่มีอะไรบันทึกไว้และเห็นภาพใช่แต่จริงๆตอนนี้ในการ identify เขามีมิติในการมองประมาณ 3-4 อย่างแรกคือแค่มองว่าเพศกำเนิดของเราเนี่ยคืออะไรแล้วก็ gender identity คือในใจเรารู้สึกว่าเราเป็นอะไรความชอบที่จะดึงดูดเพศอะไรตรงข้ามยังไงเช่นสมมติเราอยากมีเซ็กส์กับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้หญิงที่มีนมผมยาวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นสเปคแล้วก็การแสดงออกของเราหมายถึงอัตลักษณ์ของเราเป็นแบบไหนอย่างเช่นสมมติว่าอย่างวิวเนี้ยวิวเกิดเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็ตอนเนี้ยจิตใจวิวรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจริตแบบคือมันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่จำเป็นจะต้องมาบูลลี่กันไงไม่สุดท้ายมันต้องกลับมาที่เรื่องบูลลี่ก่อนสุดท้ายว่าในสังคมมันจะชอบใช้แบบเรื่องเพศอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นชนชั้นที่ต่ำกว่าชายจริงหญิงแท้เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเหมือนแบบอยากจะด่าเราไม่รู้จะด่าอะไรแล้วสมมติว่าวนกลับมาที่ตรงนี้ก็เลยจะต้องวนกลับมาซึ่งไม่เคยโดนด่าว่าอะไรนะเป็นทอมแล้วมีกระดอไหมแล้วถ้ามีกระดอจะเป็นทอมไหมล่ะถามก่อนว่ากูอยากมีไหมก็นี่ทอมมีกระดอเนี่ยทอมมีกระดอแล้วเขาเป็นผู้ชายแล้วค่ะขอเป็นบุญตาจริงๆเอาละไอ้พวกนี้อะไรวะเนี่ยกูพยายามมาหลายรอบแล้วนั่งตรงนี้หนีบนิ่งเลยนะเนี่ยคือเหมือนอย่างผู้ชายอย่างที่เบสเคยเจอเขาจะรู้สึกว่าแบบมึงโดนเอาสักทีนึงเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ยมาสิแล้วถ้ากูไม่หายนะกูไม่เอาค่ะพี่เบสเดี๋ยวกูจะรับแทนมึงเองมึงมาสิแล้วถ้ามึงกูไม่หายนะทุกคนจะได้รู้ว่ามึงมันไม่ได้เรื่องมึงเจอคนแบบกูจริงๆผู้ชายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้หมดนะก็มีแค่บางคนมันก็เหมือนกันน่ะไม่ว่าจะเพศอะไรมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งนั้นแต่ว่าคนที่จะพูดอย่างนั้นน่ะกับคนอื่นได้ภาษาชาวบ้านนะอันนี้พี่วิวตั้งใจฟังนะเขาเรียกว่ามันทำไมต้องให้คุณดูค่ะพี่วิวตั้งใจฟังสงสารหมอเขาเรียกว่ามันอย่างผู้ใหญ่ที่เบสเคยเจอก็จะมีนั่นแหละอย่างที่พี่จิ๊กก็เคยเจอแบบเป็นครูเรื่องของพี่เหรอตอนนั้นอยู่ม.ปลายใช่ไหมแล้วเราก็เตะกระสอบทรายอยู่อาจารย์พละนี่แม่งเดินมาบอกว่าสนใจไหมไปเป็นนักกีฬาเทควันโดบอกกูเตะเฉยๆไม่อยากเป็นแค่เตะรอมึงมาเนี่ยมึงมาสอนสายเนี่ยนั่นแหละพอเราบอกว่าเราไม่เป็นปุ๊บเขาพูดกับเราว่าหรอถ้าไม่เป็นนักกีฬาเนี่ยต่อไปเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นทอมแบบเนี้ยรู้ไหมว่าเดี๋ยวต้องไปยกไฟในกองถ่ายเดี๋ยวต้องไปเสิร์ฟน้ำในกองถ่ายนะพี่งงเลยพี่บอกว่าคือทำไมการที่เราเป็นเพศอย่างเงี้ยเขาเห็นว่าเราเป็นเพศอย่างเงี้ยตอนเด็กทำไมเขาจำกัดอนาคตเราไว้แบบนั้นเคยโดนไหมอาจารย์บูลลี่ไม่น่าโดนอย่างพี่วิวบอกมึงใครจะไปบูลลี่วะทำไมวะพอพี่วิวบูลลี่ก่อนแล้วเพราะพี่บูลลี่ก่อนไปแล้วเท่าที่เรามานั่งคุยกันในวันนี้เราก็คือไม่ได้อยากให้ใช้คำว่าเพศหญิงชายทอมดี้กระเทยตุ๊ดอะไรแล้วแต่มาจำกัดความเป็นมนุษย์ของคนถูกต้องไหมเพราะสุดท้ายแล้วเพศมันไม่สามารถวัดค่าความเป็นคนได้มนุษย์สามารถเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะใช้ชีวิตเลือกที่จะชอบหรือจะอะไรก็แล้วแต่ได้ภายใต้คำว่ามารยาทก็สุดท้ายแล้วความหลากหลายของคนมันก็คืออยู่ที่ตัวบุคคลเพราะฉะนั้นการที่เอาไม้บรรทัดของแต่ละคนไปวัดว่าเธอไม่เป็นแบบนี้เธอผิดเธอไม่ใช่แบบนี้เธอแม่งไม่ไหวว่ะหรือว่าเอาคำต่างๆมาบูลลี่คนมันคือกรอบหรือความคิด
ที่ยูใช้มาตัดสินคนอื่น และคำจำกัดความของคำว่าเพศก็ไม่สามารถตัดสินความเป็นคนของคนได้ อยากให้แต่ละคนฝากสุดท้ายค่ะเริ่มจากแอร์ เอาวิวก่อน คุณนึกอยู่นึกอยู่ แล้วจากพี่จิ๊กฝากอยากฝากไว้ว่าก็จริงๆแล้วความแตกต่างความหลากหลายเนี่ยครับที่เราพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก ซึ่งสุดท้ายแล้วทุกคนที่อยู่ตรงนี้หรือใครก็ตามที่กำลังดูอยู่ทุกคนก็มีความเป็นคนเหมือนกัน ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์เลือกในความที่จะเป็นหรือจะชอบ หรือจะอยากเป็นอะไรต่อยังไงก็ได้ครับผมก็จะฝากว่าทุกคนมีความหลากหลายมีความชอบไม่เหมือนกัน อย่าเอาเรื่องเพศมาเป็นหนึ่งในประเด็นที่จะให้คุณค่าหรือลดทอนคุณค่าใครเพราะว่าทุกคนมีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองทุกคนให้ยูตกสำหรับแอร์นะคิดว่าเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะเอาให้เรามีความสุขเพราะว่าจริงๆแล้วความสุขมันไม่ได้ผูกติดอยู่กับอะไรเลยคือมันคือความพึงพอใจของเราเอาเป็นว่าเรามีความสุขกับการเป็นคนของเรานั่นคือจบแล้วบางทีโลกเราไม่ต้องมานั่งแคร์อะไรมากก็ได้คุณแคร์ตัวตนข้างในก็พอไม่ต้องไปตาเธอเกิดมาชาติเดียวอยากทำอะไรทำใครด่ากลับใครบูลลี่กลับสู้ๆทุกคนเราควรเป็นตัวเองพอจบสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการใหม่ในช่อง Betty Story ค่ะ Another Human Story ที่จะให้ทุกคนมาแลกเปลี่ยนความคิดกันแบบนี้หวังว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ